สวัสดีค่ะขอเลือกแก๊สขอได้เท่าไหร่ครับ567เปล่า567ใช่เป็นนั่งเลยครับนี่ค่ะสวัสดีค่ะเทนบอลโต๊ะได้ไม่กินร้านยาวเลยใส่ตู้เย็นไว้ครับนี่ไงมันไม่ไงมันทันเล็กค่ะอันนี้ตอนนี้ไม่ค่ะวันทันเล็กมันดีวัดความคิดเป็นค่ะอันนี้สเต็กข้าวของเขา4 ไม้ข้าวเหนียว1คิวครับรอซอสอันนี้ซอสสเต็กทำได้ สวัสดีค่ะ อันนี้มันซอสสเต๊กอีทพิซซาเต้อีทพิซสเต็กได้เป็นสเต๊ก4 ไม้เหนียว1 4-5ตัวที่5ค่ะนี่ค่ะมันแรงมากมันแรงมาก
ชีส ถ้าวันนี้ข้าวอะไรมากวันนี้ อ่ะมันจะมันจะมันก่อนนึงอ่ะ15 ไม้เอาของอาหารมาเก็บก่อน Ecco, la gente che capite come è stato. Nó sao thì làเจ้านี้เอา10 ไม้ข้าวไม่ดีแพงเป็นนี่ต้องบอก105ใช่ไหมครับ ไม่เอาเลย 10 ไม้พอ Io